การเล่นเสียงกลองสแนร์บูกีตาร์ทำยังไงวันนี้ผมจะมาสอนวิธีครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยก็มีหลายๆคนอินบ็อกซ์เข้ามาถามว่าทำยังไงวันนี้ผมจะสอนวิธีให้ดูนะครับก่อนอื่นเราไปฟังท่อนสั้นๆของเพลงนี้ก่อนว่ามันเป็นลักษณะยังไงครับหลักการง่ายๆนะครับเราจะใช้สาย5แล้วก็สาย6นี้เป็น2สายเท่านั้นที่ทำเสียงกลองวิธีการก็คือเราจะเกี่ยวสาย5มันอย่างนี้ขึ้นมาเกี่ยวมาก่อนนะครับใช้นิ้วชี้เกี่ยวแล้วก็เอามาคล้องไว้ที่สาย6อย่างนี้ใหม่นะครับใช้นิ้วชี้เกี่ยวขึ้นมาปั๊บสาย5แล้วขณะเดียวกันเนี่ยมือซ้ายอาจจะใช้เป็นช่อง7ก็ได้ต้องช่วยดันสาย5เข้ามาให้ทับสาย6นะครับให้มันแล้วเสียงจะเป็นอย่างนี้ดูใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งใช้นิ้วชี้เกี่ยวขึ้นมาปั๊บชนกับสายแล้วก็ใช้นิ้วชี้ช่วยกันดันนะครับให้มันอันนี้ก็เป็นเสียงกลองแล้วคราวนี้ถ้าแอดวานซ์เนี่ยเราสามารถผสมเมโลดี้ข้างล่างได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าใช้นิ้วชี้กดแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องทาบสายหรือว่าสามารถเล่นได้ทำนองในจำกัดเพราะว่านิ้วชี้มันต้องล็อกนี้ตลอดเวลานะครับแต่อย่างไรก็ตามมันจะเป็นเอฟเฟกต์ทำให้เราเสียงกีตาร์เนี่ยเหมือนเสียงกลองสแนร์ครับโอเควันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆครับที่ผมมาแชร์ในวันหยุดสามารถให้ทุกคนนำไปซ้อมช่วงเสาร์อาทิตย์ได้แล้วเจอในคลิปต่อไปครับ